ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบปลาหมอทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบให้ดูว่าทั้งสองสายพันธุ์นี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับนี่ครับอยู่ในชามนี้เป็นปลาหมอสายพันธุ์เวียดนามนะครับส่วนในถ้วยนี้เป็นปลาหมอสายพันธุ์ชุมพรคือจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่ามันแตกต่างกันทั้งขนาดรูปร่างอะไรต่างๆนะครับนี่นะครับเพิ่งตักขึ้นมานะครับเป็นปลาหมอที่เลี้ยงในบ่อพลาสติกทั้งสองสายพันธุ์นี่นะครับสายพันธุ์ชุมพรนี้จะรูปร่างเดียวท้องของขึ้นมานิดหนึ่งส่วนสายพันธุ์เวียดนามนี้จะดูค่อนข้างป้อมๆกลมๆคล้ายกับปลานิลมากนะครับนี่นะครับลองสังเกตดูนะครับเผื่อใครจะเชี่ยวชาญด้านปลาหมอจะเห็นจุดสังเกตอะไรเดี๋ยวผมจะนำมาเอามาชั่งดูนะครับว่านี่เป็นปลาหมอสายพันธุ์เวียดนามนะครับจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับอันนี้ดูความแตกต่างก่อนครับนี่ครับอันนี้เป็นปลาหมอสายพันธุ์เวียดนามครับน้ำหนักตัวจะอยู่ที่3 ขีดนะครับตัวนี้นะครับข้างครับน้ำหนักอยู่ที่3 ขีดนะครับมาดูชุมพรนะครับสายพันธุ์ชุมพรว่าจะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าใดนะครับนี่ครับสายพันธุ์ชุมพรนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่2 ขีดนะครับมีความแตกต่างกันมานะครับอายุนะครับอายุ4 เดือนนะครับปลาหมอชุมพรนี้จะเลี้ยงไว้4 เดือนนะครับ4 เดือนครึ่งนะครับ4 เดือนครึ่งเวียดนามนี้จะอยู่ที่4 เดือนเหมือนกันครับ4 เดือนเหมือนกันแต่ปลาหมอชุมพรนี้จะอยู่4 เดือนครึ่งนะครับแต่นี้จะ4 เดือนมานิดๆก็ได้เดียกันนะครับนี่นะครับเป็นการสาธิตเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าปลาหมอทั้งสองสายพันธุ์นี้มีน้ำหนักและขนาดรูปร่างแตกต่างกันอย่างไรนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ